ทุกคนรู้ไหมครับว่าขบวนแห่ตรุษจีนที่ยาวที่สุดในไทยอยู่ที่ไหนคำตอบคือที่นี่เลยครับนครสวรรค์เป็นยางที่หาทางไปยากมากหลงแล้วหลงอีกแต่กว่าจะหาขบวนแห่เจอครอบครัวเราสู้ชีวิตกันสุดๆไม่เป็นไรที่พักเต็มหมดราคาพุ่งไป2เท่ารถเข็นเด็กแทบไม่ได้ใช้ต้องขี่คอพ่อแบบนี้เลยครับกลับไปจะปวดคอแน่ แต่พอเจอรถแห่เจ้าแม่กวนอิมขนลุกเลยสวยและดูศักดิ์สิทธิ์มากแถมมีโชว์เชือกสิงโตกับมังกรด้วยเด็กๆตื่นเต้นกันสุดๆพาไปปล่อยพลังกันต่อที่รูปปั้นเทพเจ้าเย่เหล่าริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรุษจีนปีนี้ไม่ต้องบินกลับไต้หวันก็จัดเต็มได้ที่ไทยครับคลิปนี้มีทั้งรีวิวเที่ยวจัดเต็มและแจกทริปเตรียมตัวสำหรับรอบหน้ากับทริป2วัน1คืนลุยตรุษจีนปากน้ำโพ110 ปีทริปนี้เรื่องแรกที่ต้องคุยกันเลยคือที่พักครับทริปสำคัญเลยนะพยายามหาโรงแรมแถวๆวัดโพธารามพระอารามหลวงครับเพราะมันใกล้ขบวนแห่มากดูเหนื่อยๆก็เดินขึ้นห้องไปพักได้เลยแต่ต้องจองล่วงหน้านานๆนะครับเพราะช่วงวันที่ 19-20 กุมภาพันธ์ใน Agoda กับ Booking คือไม่มีห้องเหลือเลยครับถ้า2แอปนี้เต็มทริปคือเปิด Google Map แล้วโทรหาทีละโรงแรมเลยครับทริปนี้ต้องยกความดีความชอบให้ภรรยาผมเลยโทรไปตั้ง18ที่กว่าจะได้ห้องพักราคาจาก430กลายเป็น790 บาทแต่เทศกาลใหญ่ขนาดนี้ราคานี้ถือว่าปกติครับเราโชคดีมากที่ได้ห้องที่ PA View Hotel ที่นี่สะอาดได้มาตรฐานแต่เตียงแข็งมากอารมณ์เหมือนเตียงอากงอาม่าเลยครับข้อดีคืออยู่ใกล้ขบวนแห่เช้าวันที่ 20 มากเหมาะกับคนตื่นเช้ามาดูขบวนครับแต่ถ้ารอบหน้าผมจะเลือกโรงแรมแกรนด์วิษณุครับเพราะแค่เดินออกมาก็เจอขบวนแห่เลยครับของกินก็หาง่ายดูขบวนแห่ก็ชิลสุดๆวันที่ 20 ถ้าอากาศร้อนเด็กๆก็เดินกลับไปนอนตากแอร์ที่โรงแรมแล้วค่อยออกมาปล่อยพลังต่อได้สบายๆเลยครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมปีนี้เราถึงขับรถมาไกลถึงปากน้ำโพนครสวรรค์ล่ะคือเดิมทีเนี่ยเราตั้งใจจะไปดูขบวนแห่ที่เยาวราชกันครับแต่ปีนี้ที่กรุงเทพเขางดจัดงานตรุษจีนเพื่อร่วมถวายความอาลัยเราก็เลยหาข้อมูลแล้วตัดสินใจมาสัมผัสบรรยากาศที่นี่แทนงานนี้ชื่อว่า110 ปีตรุษจีนแห่งสีสันเมืองสวรรค์5ภาษาคำว่า5ภาษาก็คือ5กลุ่มคนจีนที่มาตั้งรกรากที่นี่มีทั้งไหหลำแคะกวางตุ้งแต้จิ๋วแล้วก็ฮกเกี้ยนซึ่งภาษาฮกเกี้ยนเนี่ยคล้ายกับภาษาไต้หวันมากผมเป็นคนไต้หวันเลยพอฟังรู้เรื่องด้วยนะงานนี้เขาจัดใหญ่12วัน12คืนเต็มๆเลยนะแต่วันที่เป็นไฮไลท์ขบวนแห่จะเป็นวันที่19ช่วงค่ำๆกับขบวนแห่แบบจัดเต็มตลอดทั้งวันในวันที่20ครับบอกเลยว่าคืนแรกก็วุ่นวายสุดๆเลยครับเราขับรถออกจาก PA View Hotel พอมาถึงถนนสวรรค์วิถีปุ๊บรถติดมากเพราะถนนหน้าวัดนครสวรรค์โดนปิดครับจังหวะนั้น Google Map คือตุ้ยไปเลยหลังจากนั้นต้องใช้สมองจำเส้นทางล้วนๆแล้วครับทริคสำคัญเลยนะถ้ารอบหน้ามาอีกผมจะเลี่ยงไปวิ่งเส้นวงสวรรค์เพื่อไปจอดที่โรงเรียนโพธิสารศึกษาแทนครับจะได้ไม่เจอรถติดโหดๆแบบนี้แถมค่าจอดก็แค่30 บาทเองแต่ถ้าใครเผลอหลุดเข้ามาเส้นสวรรค์วิถีแล้วก็ทำตามคนพื้นที่ได้เลยครับคือหาจอดริมถนนก่อนถึงวัดนครสวรรค์แล้วค่อยเดินต่อไปที่งานหรือจะได้ตุกๆเอาก็ได้ครับแต่เอาชัวร์ที่สุดต้องเช็คเส้นทางในเพจ Facebook ครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะอย่างคืนนี้ขบวนแห่เขาจะเริ่มที่ถนนมาตุลีอ้อมไปสวรรค์วิถีแล้วไปจบที่โกสีแปลว่าถนน3เส้นนี้จะถูกปิดหมดครับพอเราจอดรถที่โรงเรียนโพธิสารศึกษาเสร็จเราก็เลือกได้เลยว่าจะนั่งตุกๆหรือเดินลัดซอยมาตุลี11เพื่อไปถึงถนนมาตุลีแนะนำให้มาถึงสัก5 โมงเย็นหาอะไรกินก่อนแล้วค่อยรอดูขบวนนะแต่ถ้าเดินไปแล้วหลงทริคที่ง่ายที่สุดคือเดินตามฝูงชนไปเลยครับยังไงก็ถึงและสงสัยเจ้าแม่กวนอิมจะคุ้มครองครอบครัวเราครับพอเราเดินทะลุซอย11ออกมาปุ๊บโชคดีมากๆเลยครับขบวนรถแห่เจ้าแม่กวนอิมมาอยู่ตรงหน้าพอดีเลย
เลโอกับเรนี่ถือว่าได้รับพรไปเต็มๆเปลี่ยนจากความหลงทางกลายเป็นความโชคดีไปเลยครับ โอ้คนมาเยอะมากเลยโอ้对啊，好多人啊！走喽！哦，我เห็นไหมเขาไม่กว่ายิงมาแล้วมาแล้วพอเราเจอขบวนแห่บนถนนมาตุลีมันจะมีจังหวะหนึ่งที่สนุกมาก คือมังกรเขาจะโชว์ลีลาแป๊บหนึ่งแล้วก็พุ่งทะยานไปข้างหน้า จากนั้นคนดูก็จะวิ่งตามมังกรกันแบบสุดเหวี่ยงเลยครับ แต่บอกเลยนะ งานนี้รถเข็นเด็กแทบไม่ได้ใช้เลยครับ เพราะคนเยอะมากเข็นก็ลำบากแถมเด็กๆนั่งเตี้ยก็มองไม่เห็นอะไรเลย สุดท้ายพ่อก็ต้องใช้ไหล่สตรองให้เด็กๆขี่คอแล้ววิ่งตามมังกรเลย สนุกนะแต่เมื่อยคอสุดๆเลยครับ อ๋อโอเคให้ป๊าพักก่อนไหมใช่ ป๊าป๊าพักนะเดี๋ยวมังกรนะป๊าป๊าจะไม่ไหวเอา ขอแทรกเกร็ดความรู้หน่อยนะ ขบวนแห่กลางคืนวันที่ 19 เขาเรียกว่าชิวซา ส่วนขบวนกลางวันวันที่ 20 จะเรียกว่าชิวซีก็คือวันที่ 3 กับวันที่ 4 ของเทศกาลตรุษจีนนั่นเองครับ ซึ่งคืนชิวซาเนี่ยไฮไลท์เด็ดๆจะอยู่บนถนนโกสีนะ ต้องไปดูโชว์มังกรทองตรงสี่แยกซอยสวรรค์วิถี 15 ในโชว์จะมีคนใส่ชุดผีเสื้ออยู่บนยอดเสาสูงปรี๊ดแล้วก็มีมังกรทองปีนเสาขึ้นไปท่ามกลางพลุไฟสว่างว่าไปทั้งถนนเลยครับสวยมาก และอีกไฮไลท์ตอนจบขบวนแห่คือโชว์มังกรเล่นน้ำซึ่งมีที่เดียวในไทยเลยครับพิกัดจะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงหลังเวทีใหญ่ที่มีรูปปั้นเย่ยวเหล่าเลยครับจริงๆแล้วริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมีโคมไฟประดับสวยๆเยอะแยะเลยครับมีทั้งโชว์งิ้วมีลิเกแล้วก็มีตลาดนัดกลางคืนด้วยได้ฟีลตรุษจีนสุดๆเลยผมยังเจอร้านทำตุ๊กตาแป้งปั้นด้วยนะอันนี้คือคิดถึงสมัยเด็กมากๆครับแล้วที่เซอร์ไพรส์สุดๆก็คือรูปปั้นเทพเจ้าเย่ยวเหล่าครับนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเคยเห็นเลยนะเพราะปกติที่ไต้หวันตรุษจีนเราจะไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะเทพกวนอู่แล้วก็ไหว้บรรพบุรุษกันครับตรงหน้าเทพเจ้าเย่ยวเหล่าจะมีซุ้มประตูอวยพร5 บานให้เราเดินลอดเพื่อรับความสิริมงคลด้วยนะแต่ตอนนั้นก็ดึกมากแล้วเลโอกับเรนี่คือแบตเตอรี่เหลือ 0% สลบไปเลยเราก็เลยต้องอุ้มกลับไปนอนที่โรงแรมเพื่อเตรียมชาร์จพลังไว้ตื่นมาลุยขบวนแห่ชิว4แบบจัดเต็มในเช้าวันพรุ่งนี้ครับเช้าวันที่ 20 หรือวันชิว4ครับแน่นอนว่าครอบครัวเราตื่นสายครับขบวนแห่เขามี2 รอบคือเช้ากับบ่ายเราก็เลยกะจะไปดูรอบบ่ายโมงแทนครับด้วยความที่ทำกันบ้านมาแล้ววันนี้เราเลยเอารถไปจอดที่โรงแรมแกรนด์วิษณุค่าจอดแค่50 บาทเองพอเดินออกมาปุ๊บก็เจอขบวนแห่เลยเราก็แวะหาของกินในตลาดรองท้องก่อนไปลุยดูขบวนรอบบ่ายครับตอนบ่ายคืออากาศร้อนมากทริคคือเราไปดักรอตรงสี่แยกถนนมาตุลีตัดกับถนนสวรรค์วิถีครับตรงนี้ดีมากเพราะมีร่มเงาให้หลบแดดแถมขบวนจะเดินผ่านจุดนี้ถึง2 รอบแปลว่าถ้าดูไม่ทันรอบแรกเดี๋ยวเขาก็จะวนกลับมาให้ดูอีกรอบครับและถ้าใครทนร้อนไม่ไหวเดินเลี้ยวเข้า KFC ไปตากแอร์ฉ่ำๆได้เลยครับ
เสน่ห์ของถนนสวรรค์วิถีก็คือจะมีร้านขายฮาร์ดแวร์เยอะมากแล้วชาวบ้านเขาจะตั้งโต๊ะหมู่บูชาไว้หน้าบ้านกันครับพวกขบวนเชิดสิงโตพระถังซัมจั๋งเทพเจ้าหนานไห่หลงหวางหรือเอ็งกอร์พะบูเขาก็จะแวะเข้ามาให้พรแล้วก็ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ถึงหน้าบ้านเลยครับแถมมีโชว์สิงโตต่อสู้กันคลาสสิกสุดๆและมีจังหวะที่สิงโตเข้ามาเล่นกับเลโอกับเรนี่ด้วยนะเด็กๆชอบมากน่ารักสุดๆเลยครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ครอบครัวเรารอคอยที่สุดไม่ใช่แค่รถแห่ทั่วไปนะครับแต่คือขบวนองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมครับแต่ก่อนที่รถเจ้าแม่จะมาถึงเราจะเห็นรถแห่นางฟ้าสีสวยๆนำมาก่อนเลยตอนแรกผมก็สงสัยไปหาข้อมูลมาถึงรู้ว่านี่คือขบวนธิดามังกร4ธาตุครับรู้ไหมครับว่าปากน้ำโพเขามีธรรมเนียมที่เจ๋งมากตอนคัดเลือกเจ้าแม่กวนอิมเขาจะคัดสาวงามให้เหลือ5คนสุดท้ายแล้วให้องค์เทพเจ้าเสี่ยงทายปั่วป่วยเลือกกวนอิมแค่1คนส่วนอีก4คนที่เหลือก็จะมารับบทเป็นธิดามังกรตัวแทนธาตุน้ำไฟทองและไม้เดินนำหน้าขบวนแบบนี้เลยครับและพอดูถัดมาตรงหน้าขบวนเจ้าแม่กวนอิมจะมีเด็กๆที่รับบทเป็นกิมทงกับเง็กนึ่งด้วยนะหน้าตากับการแต่งตัวนี่น่ารักแถมเหมือนหลุดออกมาจากตำราเป๊ะๆเลยครับพอวินาทีที่รถแห่เจ้าแม่กวนอิมค่อยๆเคลื่อนเข้ามาดูศักดิ์สิทธิ์และขลังมากครับบนรถจะมีหมอกควันพ่นออกมาแล้วเจ้าแม่ก็จะใช้กิ่งหลิวประพรมน้ำมนต์ให้พรชาวบ้านไปตลอดทางเป็นภาพที่คลาสสิกและขลังสุดๆไปเลยครับและที่น่าทึ่งมากๆก็คือคนที่จะมาเป็นองค์สมมุติเจ้าแม่กวนอิมไม่ใช่ใครก็เป็นได้นะครับต้องเป็นหญิงสาวบริสุทธิ์ลูกหลานชาวปากน้ำโพและต้องผ่านการเสี่ยงทายปั่วป่วยต่อหน้าองค์เทพเจ้าเท่านั้นที่เซอร์ไพรส์มากๆคือน้องที่ถูกเลือกในปีนี้อายุแค่16ปีเองครับแต่เธอดูสง่างามดูมีเมตตาแล้วก็ทำหน้าที่ได้นิ่งมากๆเหมือนภาพจำของเจ้าแม่กวนอิมที่เรานึกถึงเป๊ะๆเลยครับ好。
是吧？สวยไหม สวยไหมเจ้าแม่กวนอิมสวยไหมสวยไหมคะ อ๋อใช่ครับ มีอีกเรื่องหนึ่งเลโอเนี่ยชอบพี่สาวคนสวยบนรถแห่โคคาโคล่าคันนี้มากๆเลยครับ พอดูขบวนจนจุใจเราก็พาเด็กๆเดินทะลุไปตลาดด้านหลัง ไปไหว้ขอพรเทพเจ้าเย่ยวเซี่ยเหล่าเหรินกันอีกรอบครับลานตรงนั้นคือกว้างมากเหมาะกับการปล่อยพลังของเด็กๆก่อนกลับครับ 哦，月聊，月老。 ทริปนี้คือเปิดประสบการณ์ตรุษจีนที่สนุกและประทับใจมากๆครับ แต่ที่ต้องขอชื่นชมจริงๆ คือพี่ๆนักแสดงในขบวนแห่ทุกคนครับ คือเขาเล่นกันตั้งแต่คืนชิวซาลากยาวมาถึงเช้าชิวสี่แล้วบ่ายก็ยังต้องมาโชว์อีก บางคนคือไม่ได้นอนเลยนะครับ แถมชุดกับเครื่องประดับแต่ละคนก็ดูหนักมาก ต้องมาโชว์กลางแดดร้อนๆแบบนี้ นับถือสปิริตจริงๆ โคตรเก่งเลยครับ เอาล่ะ เทศกาลตรุษจีนปีนี้ของพวกเราก็จบลงแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า บ๊ายบาย โอเค ถ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห ถ้าจะดีจันฉาก